สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องก๊อฟทีซีนะครับวันนี้จะมารีวิวนี่เลยครับเซนปูจินนะครับผมจากขบวนการเซนไตเฮอริเคนเจอร์นะครับสำหรับขบวนการนี้นะฮะจะใช้ตัวในการรวมร่างแค่3ตัวนะครับประกอบไปด้วยตัวนี้ครับตัวที่1ครับตัวที่2ครับแล้วก็เจ้านี่ฮะตัวที่3ครับตัวนี้ใหญ่มากครับรายละเอียดสวยงามมากครับครับตอนนี้เรามาเริ่มรวมร่างเป็นเซมปูจินกันเลยครับผมเริ่มด้วยเจ้านี่ครับสิงโตครับถอดหัวมันออกเลยครับมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแขนนะฮะตัวตั้งขึ้นครับนี่นะครับขาครับพับเก็บเข้าไปก็จะแน่นๆนิดนึงนะฮะนี่ครับมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะขาสิงโตครับเอาเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับขาครับเราแยกออกจากกันครับแล้วเราก็กดตรงนี้นะฮะเพื่อดึงขึ้นทำเหมือนกัน2ฝั่งครับอันนี้เราก็จะได้ในส่วนของลำตัวแล้วครับนี่นะฮะแล้วก็แขนสิงโตครับที่ถอดออกไปเมื่อครู่เราดึงตรงนี้ลงมาครับแล้วก็เอาไปติดที่แขนข้างขวานะครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปโลมาครับโลมานี้ไม่มีอะไรมากครับดึงหางไปข้างหลังครับแค่นี้เองครับก็ใส่มันไปท่านอย่างนี้โอเคแล้วก็ดึงตรงนี้มันออกนิดนึงกำปั้นโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยสุดท้ายครับตัวนกครับผมพับหางมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับหัวนกลงปีกพับมาในลักษณะแบบนี้นะครับสุดท้ายปึ๊บนี่เราก็ได้หัวแล้วฮะแล้วเราก็เอาไปใส่ตรงช่องนี้นะครับ2 ช่องเรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าเซมปูจินนะครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรวมร่างเป็นเจ้านี่นะครับเซมปูจินนะครับถือว่าสวยงามมากครับตัวหุ่นค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับเพราะมีชิ้นส่วนของเหล็กผสมอยู่ด้วยครับรายละเอียดดีเทลสวยงามมากครับหัวสิงโตหมุนได้ฮะควรค่าแก่การสะสมมากครับตัวนี้ลูกบอลตรงกลางเปิดได้นะครับแต่ของผมไม่มีลูกบอลนะฮะปกติจะมีลูกบอลที่ใส่ดาบไว้นะครับแต่ว่าของผมไม่มีนะฮะแล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิม
ฟึบข้อควรระวังสำหรับเจ้าเซมปูจินตัวนี้นะครับเนื่องด้วยข้อต่อมันนะครับที่ว่าแบบอาจจะมีเหล็กผสมอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นเนี่ยบางจังหวะเนี่ยมันจะแน่นมากครับบางทีเราใช้แรงออกแรงเยอะในการดัดในการงอในการถอดกรอบอย่างเงี้ยเราก็ควรระวังในเรื่องของการแบบความแตกด้วยอะไรเงี้ยฮะแต่ยอมรับว่าสวยจริงครับสำหรับตัวนี้10 เต็ม 10ครับผม